เช้าวันนั้นฉันยืนเท้าเปลือยบนพื้นหญ้าชื้นหน้าบ้านไม้เก่าที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ลมเย็นพัดผ่านใบมะม่วงจนมันสั่นไหวเบาๆฉันถือสายยางเก่าๆที่น้ำรั่วซึมออกมาเป็นฝอยรดน้ำต้นบวบที่เพิ่งงอกใบใหม่ได้ไม่กี่วันกลิ่นดินโชยขึ้นมาหลังฝนตกเมื่อคืนฉันสูดลมหายใจลึกๆแล้วยิ้มให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัวฉันชื่อสายฝนอายุ62 ปีแล้วเกษียณจากงานธนาคารมาสักพักชีวิตตอนนี้เรียบง่ายแต่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยสมัยยังทำงานฉันเคยเป็นคนที่ใส่สูทผูกไททุกเช้าเดินตัวตรงเข้าไปในตึกกระจกสูงของธนาคารทำงานหนักมา30 ปีเพื่อให้ครอบครัวภูมิใจเพื่อนบ้านชื่นชมแล้วหัวหน้ายอมรับทุกวันเหมือนวิ่งอยู่ในวงล้อที่ไม่มีวันหยุดต้องแต่งตัวดีต้องพูดจาเรียบร้อยต้องทำตัวให้สมกับที่คนอื่นคาดหวังแต่พอวันเกษียณมาถึงฉันกลับรู้สึกเหมือนคนที่วิ่งมาถึงเส้นชัยแล้วพบว่ามันว่างเปล่าไม่มีอะไรรออยู่ข้างหน้าเลยสักอย่างลูกๆบอกให้ฉันพักผ่อนแต่พักยังไงล่ะในเมื่อใจมันยังสับสนอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งฉันเดินเข้าไปในร้านหนังสือมือสองแถวตลาดกลิ่นกระดาษเก่าๆโชยมาเตะจมูกแล้วสายตาก็ไปสะดุดกับหนังสือปกเหลืองเล่มหนึ่งชื่อว่าช่างหัวคุณสิครับเขียนโดยฮิวแมคคลาวด์แปลโดยจักรพันธ์ขวัญมงคลฉันหยิบมันขึ้นมาด้วยความสงสัยพลิกอ่านไปไม่กี่หน้าคำว่าช่างมันก็เหมือนตบหน้าฉันดังฉาดฉันยืนอึ้งอยู่นานรู้สึกเหมือนมีคนมากระซิบข้างหูว่าสายฝนเธอวิ่งตามอะไรกันอยู่ตั้งแต่วันนั้นฉันเริ่มมองชีวิตตัวเองใหม่ไม่ใช่ผ่านสายตาคนอื่นแต่ผ่านใจของฉันเองตอนนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้รดน้ำต้นไม้ด้วยสายยางเก่าๆไม่มีสูทไม่มีรองเท้าส้นสูงมีแค่ตัวฉันกับลมเย็นๆที่พัดผ่านมาหนังสือเล่มนั้นสอนให้ฉันฟังเสียงหัวใจของตัวเองแล้วปล่อยวางสิ่งที่คนอื่นเคยบอกว่าฉันต้องเป็นชีวิตมันไม่ใช่การวิ่งแข่งแต่มันเหมือนการเดินเล่นช้าๆบนทางที่ฉันเลือกเองคุณล่ะคะเคยรู้สึกไหมว่างานที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเพื่อใครกันแน่ลองหยิบกาแฟสักแก้วหรือน้ำเปล่าก็ได้แล้วนั่งถามตัวเองดูสิวันนี้เลยก็ได้นะคะว่าเรากำลังวิ่งตามอะไรอยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ใจเราต้องการจริงๆเราจะทำยังไงต่อวันนั้นที่ฉันเดินออกจากร้านหนังสือมือสองหนังสือปกเหลืองเล่มนั้นยังอยู่ในมือกลิ่นกระดาษเก่าติดจมูกคำว่าช่างมันจากช่างหัวคุณสิครับมันเหมือนระฆังที่ดังก้องในหัวฉันยืนนิ่งอยู่หน้าร้านจนคนเดินผ่านมองแปลกๆแต่ใจฉันไม่สนอะไรอีกแล้วเพราะในวินาทีนั้นเสียงเล็กๆจากข้างในเริ่มดังขึ้นไม่ใช่คำสั่งจากธนาคารไม่ใช่คำชมจากเพื่อนบ้านแต่เป็นเสียงที่บอกว่าสายฝนเธออยู่นี่แล้วฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแตกออกในอกแล้วลมหายใจมันลึกขึ้นโดยไม่รู้ตัวฉันกลับถึงบ้านด้วยขาที่เบากว่าปกติเดินไปหยิบน้ำเย็นจากตู้เก่าในครัวแล้วนั่งลงที่เก้าอี้หวายหน้าบ้านมองออกไปเห็นต้นมะม่วงที่ใบไหวตามลมทุ่งนาไกลๆที่เขียวขจีตัดกับท้องฟ้าสีครามฉันวางแก้วลงข้างตัวแล้วปล่อยให้ความเงียบเข้ามาครอบครองภาพวันเก่าๆผุดขึ้นมาเหมือนหนังฉายซ้ำวันที่ฉันแต่งสูทสีเข้มผูกไทแน่นจนหายใจลำบากเดินฝ่าถนนฝนตกเพื่อไปตึกกระจกสูงทำงานหนักเพื่อให้ครอบครัวภูมิใจ
เพื่อนบ้านชื่นชมแต่ตอนนี้ฉันนั่งนิ่งๆแล้วถามตัวเองว่าทั้งหมดนั้นมันเพื่ออะไรกันคำถามนั้นลอยมาเงียบๆแต่หนักจนฉันต้องหลับตาลงเพื่อฟังคำตอบจากใจวันรุ่งขึ้นฉันตัดสินใจลองอะไรที่ไม่เคยกล้าทำเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนหยิบสูทสีน้ำตาลตัวโปรดที่เคยใส่ไปประชุมสำคัญมันยังมีกลิ่นน้ำยาซักแห้งจางๆติดอยู่ที่ปกเสื้อฉันนั่งลงบนพื้นไม้มองมันอยู่นานราวกับมันเป็นเพื่อนเก่าที่เคยผ่านวันหนักๆมาด้วยกันแล้วหยิบกรรไกรจากลิ้นชักมาฉันตัดมันเป็นชิ้นๆเสียงผ้าขาดดังกรวบๆลูกสาวที่แวะมาหาแม่วันนั้นเดินเข้ามาเห็นร้องขึ้นว่าแม่ทำอะไรเนี่ยฉันยิ้มกว้างตอบเธอว่าแม่แค่ทิ้งอะไรที่มันหนักเกินไปฉันเอาเศษผ้าไปเย็บเป็นผ้าคลุมหมอนหยาบๆวางไว้บนเตียงทุกครั้งที่มองมันฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดโซ่ที่เคยล่ามตัวเองไว้ออกไปแล้วหัวใจมันเบาขึ้นจนแทบลอยได้จากวันนั้นฉันเริ่มเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไปเดินไปที่สวนหลังบ้านที่เคยปล่อยรกร้างหยิบจอบเล็กๆมาขุดดินนุ่มๆเย็นๆติดมือฉันลองปลูกต้นพริกมือเปื้อนดินเต็มไปหมดแต่ใจมันตื่นเต้นเหมือนเด็กที่ได้เล่นโคลนครั้งแรกทุกเช้าฉันตื่นมาดูมันเห็นใบเขียวๆงอกขึ้นมาทีละนิดฉันคุยกับมันในใจว่าโตไวๆนะเจ้าตัวเล็กลมพัดกลิ่นดินมาปะทะหน้าฉันยืนมองอยู่นานจนขาเริ่มเมื่อยแต่รู้สึกว่าตัวเองกำลังหายใจได้ลึกขึ้นฉันนึกถึงวันที่เคยยืนในห้องประชุมมือจับปากกาแน่นจนนิ้วชาแต่ตอนนี้มือที่เปื้อนดินกลับทำให้ฉันยิ้มได้กว้างกว่าวันหนึ่งฉันเดินไปนั่งที่โคนต้นมะขามใหญ่ข้างบ้านมองเด็กๆในหมู่บ้านวิ่งไล่กันไปมาเสียงหัวเราะดังก้องมีเด็กชายคนหนึ่งถือว่าวสีเหลืองวิ่งมาทางฉันเขายิ้มแล้วชวนว่าป้ามาดูว่าวผมหน่อยสิฉันลุกตามเขาไปที่ลานกว้างว่าวลอยสูงจนเกือบมองไม่เห็นท่ามกลางท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มฉันยืนมองมันลอยไปตามลมรู้สึกเหมือนใจตัวเองลอยขึ้นไปด้วยแสงแดดอุ่นๆตกกระทบหน้าฉันนึกในใจว่าบางทีชีวิตมันก็แค่นี้แค่ได้มองอะไรที่ลอยไปตามทางมันก็เต็มตาแล้วเด็กๆวิ่งไปรอบๆเสียงตะโกนดังระงมแต่ฉันยืนนิ่งรู้สึกสงบจนแทบได้ยินลมหายใจตัวเองคุณฮิวเคยบอกว่าอย่าให้คนอื่นมากำหนดว่าเราเป็นใครคำนั้นผุดขึ้นมาตอนฉันยืนอยู่ตรงนั้นฉันเคยกลัวคนจะหาว่าแก่แล้วเพี้ยนที่ทิ้งงานธนาคารมานั่งดูเด็กวิ่งเล่นแต่ตอนนี้ฉันยิ้มให้ตัวเองได้โดยไม่ต้องแคร์สายตาใครวันต่อมาฉันลองเดินไปที่ลานวัดใกล้บ้านเห็นพระสงฆ์เดินบิณฑบาตตอนเช้าในชุดสีเหลืองเข้มฉันนั่งลงข้างกำแพงวัดมองเงาของตัวเองที่สะท้อนบนพื้นเปียกหลังฝนตกรู้สึกว่าเงานั้นเบากว่าที่เคยเป็นฉันนั่งนานจนกลิ่นดินเปียกโชยมาถึงจมูกแล้วนึกในใจว่านี่แหละฉันที่ฉันอยากเป็นอีกวันฉันไปนั่งริมคลองหน้าบ้านมองน้ำที่ไหลช้าๆบางจุดมีใบไม้ลอยขวางมันก็แค่ลอยผ่านไปไม่ฝืนอะไรฉันนั่งนึกถึงวันเก่าๆที่เคยพยายามเป็นคนที่ทุกคนอยากให้เป็นหัวใจมันหนักจนแทบหยุดเต้นแต่ตอนนี้ฉันอยากให้ชีวิตเป็นแบบน้ำนี้บ้างไหลไปตามจังหวะของตัวเองถ้ามีอะไรขวางก็เลี่ยงไปเงียบๆฉันนั่งจนแสงเย็นส้มๆสาดลงมาบนผิวน้ำรู้สึกสงบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบหูฉันลุกขึ้นช้าๆมองเงาตัวเองในน้ำแล้วรู้สึกว่ามันยิ้มกลับมาให้
ทุกวันหลังจากนั้นฉันเริ่มสัมผัสอะไรบางอย่างในใจมันไม่ใช่แสงเจิดจ้าที่ต้องโชว์ใครแต่เป็นความอบอุ่นที่พยุงฉันไว้ฉันหยิบสมุดเก่ามาเขียนอะไรนิดหน่อยบันทึกวันนั้นว่าเห็นนกเกาะต้นมะม่วงหรือลมเย็นดีแค่คำสั้นๆแต่ทำให้ฉันยิ้มได้ฉันไม่ต้องวิ่งตามอะไรที่ยิ่งใหญ่อีกแล้วเพราะแค่ได้เห็นตัวเองชัดขึ้นก็มากพอแล้วฉันนั่งมองท้องฟ้าตอนเย็นเห็นเมฆลอยไปช้าๆแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนเมฆนั่นแหละลอยไปตามลมไม่ต้องรีบไปไหนการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องตะโกนบอกใครแต่มันเหมือนสายลมที่พัดผ่านเบาๆจนฉันรู้สึกตัวอีกทีก็หายใจได้เต็มปอดมันทำให้ฉันอยากลองอะไรที่มากกว่านี้ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็นแต่เพื่อให้ตัวเองได้รู้ว่าฉันยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังต่อว่ามันพาฉันไปเจอกับอะไรบ้างในวันหน้าคุณล่ะคะลองหาเวลาสักชั่วโมงไปนั่งมองอะไรที่คุณชอบแล้วปล่อยใจให้ลอยไปบ้างสิคะมันทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้างฉันอยากรู้จริงๆนะหลังจากที่ฉันเริ่มหายใจได้เต็มปอดจากการปลดกรอบเก่าๆออกไปฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างในใจมันตื่นขึ้นมามันไม่ใช่แค่ความสงบจากลมและต้นไม้ที่โบกไหวแต่มันเหมือนไฟเล็กๆที่อยากลุกโชนให้สว่างกว่านี้ฉันอยากลองอะไรใหม่ๆไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็นหรือชื่นชมแต่เพื่อให้ตัวเองได้รู้ว่าฉันยังมีพลังซ่อนอยู่วันหนึ่งฉันเดินไปยืนหน้ากระจกบานเก่าในห้องนอนขอบสีมันลอกจนเห็นรอยไม้ด้านในฉันมองตาตัวเองในเงาสะท้อนแล้วลองพูดออกมาดังๆว่าวันนี้ฉันจะลองคำสั้นๆแค่นั้นแต่หัวใจมันเต้นตึกตักเหมือนมีคนมากระซิบข้างหูว่าสายฝนเธอทำได้แน่ฉันพูดคำนั้นซ้ำๆ3 รอบบางวันมากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่คำพูดที่ลอยออกจากปากแต่มันเหมือนน้ำที่ค่อยๆรินซึมเข้าไปในใจวันแรกที่ลองฉันรู้สึกเขินจนหน้าแดงนึกในใจว่าป้าสายฝนแกพูดคนเดียวได้ยังไงเนี่ยแต่พอพูดไปเรื่อยๆฉันเริ่มสัมผัสถึงพลังบางอย่างมันบอกฉันว่าฉันเลือกได้ฉันไม่ต้องรอให้ใครมากดปุ่มอนุญาตให้เริ่มต้นอีกต่อไปทุกเช้าฉันยืนหน้ากระจกพูดว่าวันนี้ฉันเลือกเองจนมันกลายเป็นเหมือนลมหายใจแรกของวันคำพูดนั้นจุดไฟในใจให้ลุกขึ้นทีละนิดแล้วฉันก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นจากข้างในวันหนึ่งฉันเดินไปที่ห้องเก็บของเก่าหยิบกีตาร์ตัวเก่าของลูกชายออกมามันฝุ่นจับหนาเติกสายขึ้นสนิมจนดูไม่น่าสู้ฉันนั่งลงบนพื้นไม้ลูบฝุ่นออกด้วยผ้าขี้ริ้วแล้วลองดีดดูเสียงมันแปร่งๆเพี้ยนจนหูแทบผวาแต่ฉันไม่ยอมแพ้ลองดีดไปเรื่อยๆจนนิ้วเริ่มแดงเพื่อนบ้านเดินผ่านมาเห็นแซวว่าป้าเล่นกีตาร์ด้วยเหรอเนี่ยฉันหัวเราะตอบไปว่าไม่เคยเล่นก็ลองสิรออะไรล่ะคืนนั้นฉันเปิดโทรศัพท์หาคลิปสอนดีดเพลงง่ายๆนั่งฝึกจนดึกนิ้วเจ็บจนต้องแช่น้ำเย็นแต่ใจมันเบิกบานเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่คำที่พูดหน้ากระจกตอนเช้ามันกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักฉันให้ก้าวไปข้างหน้าอีกวันฉันตัดสินใจทำอะไรที่ใหญ่กว่านั้นฉันได้ยินว่าหมู่บ้านกำลังหาคนช่วยสอนหนังสือเด็กๆที่ศาลากลางหมู่บ้านใจฉันอยากลองแต่ขาก็สั่นเสียงในหัวมันกระซิบว่าป้าแก่แล้วจะสอนอะไรได้หรือ
พักเถอะอย่าหาเรื่องเหนื่อย ฉันหยุดตรงหน้าประตูศาลา หายใจเข้าลึกๆ แล้วนึกถึงคำที่พูดหน้ากระจก ฉันเลือกเอง ฉันกำมือแน่น เดินเข้าไปสมัคร วันแรกที่สอน เด็กๆนั่งล้อมวง ฉันอ่านนิทานให้ฟังด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกัก แต่พอเห็นแววตาใสๆของพวกเขา ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองสูงขึ้นมา2-3 นิ้ว ความกลัวที่เคยมีมันละลายหายไปกับรอยยิ้มของเด็กๆ ฉันกลับบ้านวันนั้นด้วยใจที่เต้นไม่หยุด รู้สึกว่าตัวเองชนะอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มทำแบบนี้บ่อยขึ้น บางวันฉันไม่ได้แค่พูดหน้ากระจก ฉันหยิบสมุดเก่ามา เขียนคำที่อยากรู้สึกวันนั้นลงไป เช่น กล้า เบา หรือ สนุก แล้วอ่านมันดังๆ2-3 รอบก่อนออกจากบ้าน ฉันเอานิ้วจิ้มที่คำนั้น บอกตัวเองว่า นี่คือฉันวันนี้ มันเหมือนฉันสะกดตัวเองให้เชื่อ ว่าฉันเป็นได้ทุกอย่างที่อยากเป็น ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าฉันเก่ง ฉันบอกตัวเองได้ทุกเช้า วันหนึ่ง ฉันเขียนว่า อิสระ แล้วเดินไปนั่งที่ระเบียง มองฝูงนกบินกลับรังตอนเย็น ลมพัดผมที่เริ่มงอกให้ปลิว ฉันรู้สึกว่าใจมันลอยไปกับพวกมันจริงๆ เหมือนนกที่บินได้โดยไม่ต้องรอใครอนุญาต คุณฮิวเคยบอกว่า คนที่กล้าจะแตกต่างคือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันนึกถึงคำนั้นแล้วขำในใจ เพราะฉันไม่เคยฝันจะยิ่งใหญ่ แต่ฉันอยากเป็น สายฝน ที่กล้าจะเป็นตัวเองสักครั้งในชีวิต คำพูดหน้ากระจกมันช่วยฉันปลดล็อกอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มเชื่อว่ามันไม่สายเกินไป ไม่ว่าใครจะมองยังไง วันหนึ่ง ฉันลองเขียนเพลงง่ายๆจากกีตาร์ตัวนั้น คำร้องอาจง้องแง้งเหมือนเด็กหัดพูด แต่ฉันร้องมันดังๆในสวนหลังบ้าน ดอกมะลิรอบตัวส่งกลิ่นหอมมาแต่จมูก ฉันหัวเราะกับตัวเองจนน้ำตาไหล เพื่อนบ้านแอบมองจากรั้ว แต่ฉันโบกมือให้แทนการสนใจสายตาเขา มีวันหนึ่ง ฉันนั่งที่ระเบียง ถือแก้วน้ำเย็นๆ มองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีเป็นส้มอ่อนๆ คลื่นเมฆลอยช้าๆ เหมือนบอกให้ฉันไม่ต้องรีบ ฉันนึกถึงชีวิตเก่าที่เคยยอมให้คนอื่นบอกว่าฉันต้องเป็นยังไง ต้องแต่งตัวแบบไหน ต้องพูดอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ ฉันพูดกับตัวเองว่า ช่างมันเถอะสายฝน เธอทำได้ แล้วทุกอย่างมันง่ายขึ้น ฉันเริ่มเขียนบันทึกเล็กๆลงในสมุดที่เคยทิ้งไว้ เขียนว่าเจออะไร รู้สึกยังไง บางวันเขียนแค่ว่า วันนี้ลมดี หรือได้ยินนกร้องตอนเช้า คำสั้นๆที่ดูธรรมดา แต่ทำให้ฉันยิ้มได้ ไม่ต้องมีใครมาชม แค่ฉันรู้สึกดีก็เกินพอแล้ว วิธีนี้มันไม่ใช่แค่การพูดหรือเขียน แต่มันเหมือนการปลุกอะไรบางอย่างในใจที่เคยหลับไปนาน ฉันเคยกลัวว่าตัวเองจะแก่เกินไปที่จะเริ่มใหม่ แต่การพูดกับตัวเองทุกวันมันบอกฉันว่า อายุมันแค่ตัวเลข ความกล้ามันอยู่ในใจ ฉันชนะความกลัวของตัวเองไปทีละนิด ทีละก้าว และนั่นก็มากพอแล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังต่อว่า มันพาฉันไปถึงจุดไหนในวันข้างหน้า คุณล่ะคะ เคยลองพูดอะไรดีๆกับตัวเองบ้างไหม ลองหยิบปากกามา เขียนคำที่คุณอยากเป็นวันนี้ลงบนกระดาษสิคะ คำสั้นๆ อย่าง กล้า สงบ หรือ พอ แล้วอ่านมันดังๆสักครั้ง มันเปลี่ยนอะไรในใจคุณบ้างไหม ลองดูนะคะ แล้วบอกฉันด้วยว่ามันเป็นยังไง หลังจากที่ฉันเริ่มสะกดตัวเองให้กล้าทำอะไรใหม่ๆ
ชีวิตมันเหมือนกลายเป็นผืนผ้าที่ฉันค่อยๆทอขึ้นมาเอง ทุกวันไม่ใช่แค่การตื่นมาเจอแสงแดด แต่เป็นการตื่นมาเจอโอกาสที่ฉันเลือกให้ตัวเอง ไฟเล็กๆในใจที่เคยจุดขึ้นจากคำพูดหน้ากระจก มันไม่ใช่แค่พลังที่ผลักฉันคนเดียวอีกต่อไป ฉันเริ่มมองเห็นว่า แสงนั้นมันสว่างพอที่จะส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วย ฉันอยากให้คนรอบตัวรู้ว่า ความกล้ามันไม่ใช่ของหายาก แต่มันอยู่ในใจเราทุกคน แค่ต้องกล้าจะหยิบมันขึ้นมา วันหนึ่ง ฉันนั่งที่ระเบียงเหมือนเคย ถือแก้วน้ำเย็นๆ มองเด็กๆในหมู่บ้านวิ่งเล่นกันอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะของพวกเขาดังลอยมาแต่หู ฉันนึกถึงวันที่ฉันเริ่มสอนหนังสือที่ศาลา แล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่การสอนเด็กๆให้อ่านนิทานได้ แต่มันคือการจุดอะไรบางอย่างในใจพวกเขาเหมือนกัน วันนั้น ฉันตัดสินใจเดินไปที่ศาลาอีกครั้ง ไม่ได้ไปแค่สอน แต่ไปชวนเด็กๆทำอะไรที่มากกว่านั้น ฉันหยิบสมุดเก่าที่เคยเขียนคำให้ตัวเอง แล้วบอกพวกเขาว่า ลองเขียนคำที่หนูอยากเป็นวันนี้ดูสิ เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเขียนว่า กล้า แล้วยิ้มเขินๆ ฉันบอกเขาว่า หนูอ่านคำนี้ดังๆ3 ครั้งสิ เขาทำตาม เสียงใสๆดังขึ้นว่า กล้ากล้ากล้า แล้วเขาก็หัวเราะ ฉันเห็นแววตาเขาสว่างขึ้นนิดๆ เหมือนที่ฉันเคยรู้สึก จากวันนั้น ฉันเริ่มชวนเด็กๆทำแบบนี้บ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่สอนให้พวกเขาฟังใจตัวเอง วันหนึ่ง ฉันพาเด็กๆไปนั่งริมคลองหน้าบ้าน มองน้ำไหลช้าๆ แล้วถามว่า หนูเห็นอะไรในน้ำบ้าง เด็กหญิงตัวน้อยชี้ไปที่เงาของตัวเอง บอกว่า หนูเห็นหนู ฉันยิ้ม แล้วบอกว่า นั่นแหละ หนูที่หนูต้องฟังให้ดีๆ พวกเขานั่งนิ่ง มองเงาตัวเองในน้ำ แล้วเริ่มพูดคำที่เขียนในสมุดออกมา บางคนพูดว่า สนุก บางคนพูดว่า เก่ง เสียงเล็กๆดังระงมไปทั่วริมคลอง ฉันนั่งมองด้วยใจที่พองโต รู้สึกว่าแสงในใจฉันมันขยายไปถึงพวกเขาแล้ว ไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นที่ฉันอยากส่งต่อให้ เพื่อนบ้านที่เคยแซวฉันเรื่องกีตาร์ วันหนึ่งเธอเดินมาหาที่บ้าน ถือตะกร้าผักจากสวนหลังบ้านมาให้ ฉันชวนเธอนั่งที่ระเบียง แล้วเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกฉันก็กลัวนะกลัวคนจะหาว่าเพี้ยนแต่พอฉันลองมันก็ไม่ยากอย่างที่คิด เธอมองฉันด้วยสายตาครึ่งสงสัยครึ่งสนใจ ฉันหยิบสมุดมาให้เธอ แล้วบอกว่า ลองเขียนคำที่อยากให้ตัวเองเป็นวันนี้สิ เธอหัวเราะเบาๆ บอกว่า ฉันจะเขียนอะไรดีล่ะป้าวัยนี้แล้ว แต่สุดท้าย เธอเขียนว่า เบา แล้วพูดออกมาว่า เบาเบาเบา เธอยิ้มกว้าง บอกว่า แปลกดีนะรู้สึกเหมือนใจมันโล่งขึ้นจริงๆ ฉันยิ้มตอบ รู้สึกว่าการส่งต่อมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่ชวนให้ลองก็พอ ฉันเริ่มเห็นว่า การที่ฉันกล้าจะเปลี่ยนตัวเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของฉันคนเดียว มันเหมือนคลื่นเล็กๆที่กระเพื่อมออกไปแต่คนอื่นด้วย บางวัน ฉันนั่งดีดกีตาร์ที่ระเบียง เพลงง่ายๆที่ฝึกมา เด็กๆวิ่งมานั่งฟัง บางคนร้องตาม บางคนขอจับกีตาร์บ้าง ฉันให้ยืม แล้วบอกว่า ลองสิไม่ต้องกลัว เด็กชายคนหนึ่งดีดจนสายขาด ฉันหัวเราะ บอกว่า ไม่เป็นไรดีดใหม่ได้ เขายิ้มกว้าง แล้วบอกว่า หนูจะฝึกให้เก่งเหมือนป้า ฉันนึกในใจว่า
ถ้าแสงเล็กๆที่ฉันจุดมันทำให้เด็กคนหนึ่งกล้าจะฝึกอะไรสักอย่างมันก็คุ้มแล้ววันหนึ่งฉันเดินไปที่วัดใกล้บ้านเห็นพระสงฆ์นั่งสวดมนต์อยู่เงียบๆฉันนั่งลงข้างกำแพงวัดมองแสงแดดที่ลอดผ่านใบโพธิ์ลงมาเป็นลายจุดบนพื้นฉันนึกถึงคำที่คุณฮิ้วเคยบอกว่าอย่าให้คนอื่นมากำหนดว่าเราเป็นใครแล้วรู้สึกว่าคำนั้นมันไม่ใช่แค่สำหรับฉันแต่สำหรับทุกคนฉันอยากให้คนในหมู่บ้านรู้สึกแบบเดียวกันวันนั้นฉันกลับบ้านหยิบกระดาษเก่ามาเขียนข้อความสั้นๆว่าลองฟังใจตัวเองดูสักครั้งแล้วไปวางไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านวันต่อมาฉันเห็นคนหยิบไปอ่านบางคนยิ้มบางคนพยักหน้าฉันไม่รู้ว่าเขาจะทำตามไหมแต่แค่เห็นรอยยิ้มนั้นฉันก็รู้สึกว่ามันเพียงพอทุกเย็นฉันยังนั่งที่ระเบียงมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆบางวันมีเมฆบางวันมีดาวฉันหยิบสมุดมาเขียนคำให้ตัวเองเหมือนเคยวันนั้นฉันเขียนว่าส่งต่อแล้วพูดออกมาว่าส่งต่อส่งต่อส่งต่อฉันรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากตัวฉันมันไม่จบแค่ที่ฉันมันไหลไปถึงคนอื่นถึงแม้จะเป็นแค่คลื่นเล็กๆแต่ก็ทำให้ฉันยิ้มได้ฉันนั่งนานจนลมเย็นพัดมาแต่หน้าแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันสมบูรณ์ขึ้นไม่ใช่เพราะฉันได้อะไรเยอะแต่เพราะฉันได้ให้อะไรบางอย่างการเดินทางของฉันมันอาจไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใครแต่สำหรับฉันมันคือการค้นพบตัวเองและการได้ส่งแสงนั้นไปให้คนอื่นฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ฉันรู้ว่าฉันจะยังฟังใจตัวเองและชวนคนอื่นให้ฟังใจตัวเขาด้วยเดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆฉันจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะคุณล่ะคะเคยลองส่งอะไรดีๆให้คนรอบตัวบ้างไหมลองเขียนคำสั้นๆสักคำที่คุณอยากให้คนอื่นรู้สึกเช่นกล้าหรือเบาแล้วส่งให้เขาดูสิคะไม่ต้องพูดเยอะแค่ให้เขาอ่านแล้วดูว่าเขาจะยิ้มกลับมาไหมลองดูนะคะแล้วบอกฉันด้วยว่ามันเป็นยังไง